Based on True Story EP 5ครับสวัสดีครับน้องดิวพี่บุ๊กนะครับผมดิวครับโอเคครับพี่จำได้ว่าพี่เคยคุยกับดิวแค่ครั้งเดียวเองมั้งหรือ2 ครั้งนี่แหละตั้งแต่เข้า GMM กันมา5 ปีครั้งแรกพี่จำได้ไปคุยกันที่งานแล้วในห้องเล็กๆตอนนั้นดิวน่าจะ F4 แล้วพี่ก็สวัสดีน้องดิวแล้วดิวก็ครับแค่นี้นี่นะไม่ค่อยได้เจอครับนี่น่าจะเป็นการคุยแบบซีเรียสแบบแต่ว่าพี่นี่นะพี่รู้สึกว่าจริงๆแล้วดิวเป็นคนกวนๆป่ะใช่ป่ะครับถ้าเห็นช่องครับแต่ว่าแค่ดิวแบบว่าเป็นคนคุยไม่เก่งป่ะพี่ก็คุยไม่เก่งเหมือนกันนั่นคือก็คุยได้ครับบางเรื่องนะเวลาแต่ว่าถ้าหมดคนเยอะๆผมจะไม่ค่อยพูดอะไรเหมือนกันพี่ก็แบบว่าถ้าสมมติคนเยอะๆพี่จะแบบเงียบๆไปเลยแต่ว่าถ้าสมมติแบบว่าเหรอผมเห็นพี่เหมือนโวยวายกับใครอยู่บ่อยๆโอ้มึงเล็งกูแต่แรกกูก็เล็งมึงแต่แรกเหมือนกันนะมันเป็นนะมันทับถมกูตายแน่นี่ความจริงฟาสต์แอนด์ฟิเลีย7ไม่เยอะไม่เยอะแต่ยังจะเยอะแต่ฟังไม่เยอะพี่เห็นปีหน้าดิวมีซีรีส์แล้วนี่ใช่ป่ะอะไรมิสเตอร์คิวป่ะใช่ครับมิสเตอร์คิวมังอะสั่งตายครับพี่เห็นดิวนี่ด้วยป่ะคือเขาบอกวาดเองเหรอครับเรารูปในซีรีส์นั่นคือวาดเองทั้งหมดป่ะใช่ครับเหมือนไอ้รูปในห้องที่ติดอะครับเหมือนพี่ชิกเขาก็จะขอผลงานเก่าๆผมมาแล้วเขาไปปริ้นมาแปะอะไรเงี้ยส่วนมากมันก็คือผลงานเก่าๆมันรวมมาปริ้นตอนที่แบบมันคว้างเครื่องอะไรเงี้ยครับแต่พี่พอรู้อยู่แล้วว่าดิวเป็นคนวาดรูปเก่งอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดว่าดิวจะแบบวาดออกมาเป็นแบบมันสามารถเอาไปทำแบบเขาเรียกว่าเป็นการ์ตูนได้เลยอ๋อครับเหมือนตอนที่ผมเรียนมหาลัยทีสิทธิ์ครับเขาก็จะให้เลือกว่าทำอะไรผมก็เลยเลือกทำเป็นตัวมังงะประมาณ18 หน้าอะไรครับมันก็เป็นสิ่งเดียวที่พอจะทำคนเดียวได้เพราะว่าถ้าเป็นอันอื่นมันก็คือน่าจะต้องใช้โปรแกรมหลายไฟล์อะไรครับคือดิวชอบวาดรูปตั้งแต่เด็กถูกปะใช่ครับเหมือนพ่อผมมาวาดรูปมาตั้งแต่เด็กจะเป็นคนที่วาดรูปแล้วก็ไปฝังตัวกับเขาเรียกว่าอะไรนะเหมือนกรมศิลปากรนะครับก็จะมีรุ่นพี่ตรงนั้นแล้วก็จะอยู่กับพวกถังสีพวกอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดตั้งแต่เด็กแล้วตอนประมาณอนุบาล2หรือว่าเข้าป .1 เนี่ยรู้ว่าเชี่ยเราวาดคนได้ที่มันดูเหมือนคนนิดนึงจุดนี้น่าจะไปได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยเรียนศิลปะมาตลอดตอนผมเพิ่งมาจริงจังตอนม.5 เทอม 2ครับที่รู้สึกว่าเฮียกูจะรอดไหมเนี่ยว่าเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยครับแล้วตอนนั้นมันไม่รู้จะเรียนทันไหมผมก็เลยไม่เรียนละไม่อยู่ในห้องเรียนนะวาดรูปอย่างเดียวแล้วก็ยัดทุกอย่างลงไปในพอร์ตก็คือถ้ารอบพอร์ตไม่ติดชิบหายแน่ ผมก็ยัดลงไปในพอร์ตแล้วก็ไปเรียนวาดเป็นรูปพอร์เทรตใหญ่ๆวาดแล้วก็วันสัมภาษณ์คนรูปจริงไปเลยเอาใหญ่ไว้ก่อนคืออาจารย์จะได้ประทับใจอะไรอย่างเงี้ยเน้นภาพใหญ่ไว้ก่อนใช่ปะคือพี่เอาจริงๆพี่ไม่ได้เรียนในสิ่งที่ตัวเองชอบเว้ยพี่เรียนอะไรพี่อยากเรียนวิทย์วะพี่เรียนวิศวะโยธาเคมีใช่แล้ววิศวะเคมีจบไปเป็นอะไรครับวิศวกรรมเคมีก็คือเราจะดูว่าเครื่องโม้ปูนต้องมีลักษณะเป็นแบบไหนเครื่องให้ความร้อนเครื่องฮีเตอร์คูลิ่งอะไรอย่างเงี้ยครับจะเป็นฟิลนั้นพี่อยากเป็นดาราป่ะตอนแรกไม่อยากเลยไม่ใช่คือพี่ไม่เคยคิดว่าพี่จะมาเป็นแบบไม่จะมาทำตรงนี้เลยดิวตั้งแต่แรกปะว่าไม่เคยเลยใช่ปะสำหรับคนที่ผมว่าวาดรูปอะครับมันไม่เคยคิดว่าความสำเร็จตัวเองมันใช้ข้างนอกอยู่แล้วสมมุติว่าผมเคยวาดการ์ตูนแข่งขันใช่ไหมมันเป็นชื่อแล้วก็หน้าปกที่วาดการ์ตูนคนก็จำนั้นได้แต่ไม่รู้ว่าตัวตนเป็นใครซึ่งตอนนั้นผมรู้สึกภูมิใจแล้วอะไรมันเลยโตมาเป็นแบบนั้นก็เลยไม่ได้ซีเรียสเรื่องแบบไม่ได้คิดไว้เคยไปแข่งแบบเหมือนโชว์อย่างเงี้ยครับแล้วก็เหมือนของโรงเรียนนอกโรงเรียนอะไรเงี้ยมันจะมีบิลบอร์ดที่ติดใช่ไหมผมไปยืนอยู่ข้างๆประมาณแบบเป็นชั่วโมงเลยนะเพราะว่ามันจะมีเด็กบ้างอะไรบ้างที่มันเดินมาดูเว้ยแล้วผมแค่อยากรู้ว่ามันพูดว่าอะไรเพราะมันไม่มีทางรู้ว่าผมเป็นคนวาดนะแล้วถ้าเด็กมันบอกว่าเหมือนเราแอบไปดูใช่แล้วเด็กตัวเล็กๆบางทีบอกไอ้รูปนี้สวยนะเว้ยหรือว่าแบบทำไมอันนี้มันไม่ได้ที่ 1วะอะไรเงี้ยมันมีแล้วคือตอนที่ผมไปดูคือมีความสุขไปเป็นอาทิตย์แปลกไหมตอนเด็กคิดอย่างนั้นก็เลยไม่ได้อยากเข้าวงการอะไรไม่เคยคิดเลยครับแล้วอันนี้ดิวมาเข้าวงการได้ยังไงก็เหมือนประมาณม.6 ครับเหมือนพอผมตัวสูงใช่ไหมก็มีคนมาบอกว่าให้ลองไปแคสเป็นนายแบบ
เริ่มจากในแบบ ใช่ ใช่ ผมก็เลยไปดูในแบบ introvert ดิเพราะว่าคือตอนมันไปเดินอ่ะมันไม่ต้องพูดไม่ต้องยิ้มเดินแล้วเวลาถ่ายรูปอ่ะถึงจะถ่ายรูปท่าอะไรออกมา แต่ถ้าส่อง IG คนนี้จะดู introvert อยู่แล้วเพราะในแบบมันจะไม่ได้สีหน้าอยู่ผมเลยคิดว่าเท่เป็นในแบบแล้วก็คิดอย่างเดียวกูกำลังจะเข้ามหาลัยแล้วถ้าม.6 อ่ะไปเดินแบบสังงานเข้ามหาลัยปุ๊บเจอคนในมหาลัยเกิดแม่งมาส่องจะได้ดูมีโปรไฟล์ถูกไหมเพราะมันต้องเจอแล้วผมเรียนชายล้วนไม่เคยเจอผู้หญิงเลยเราจะเป็นฟิลแบบเท่ๆนิดนึงว่าแบบ ครั้ง ดู แร อิ ก น ที่ โทรเวิร์ต ตอนไปเข้ามหาลัยครั้งแรกเนี่ยผู้หญิงผู้ชายไม่เข้ากันเลยแบบมันเยอะมากอะคือผมไม่เคยอยู่ชายล้วนมาตลอดอะทำตัวไงดีวะให้ดูดีถูกป่ะก็เลยโอเคงั้นกูรับเลยยังไงก็ได้ต้องเพื่อที่จะเอาภาพเสริมโปรไฟล์ก่อนเพราะผมก็เป็นคนวางแผนไงคิดไว้ยังไงก็ต้องมีชื่ออะไรอะโรงเรียนอะไรดู IG ขอ IG แล้ว IG เราเท่ขาวดำฟิลมูดเกิดผู้หญิงเขาดูเขาจะหาว่าแบบเฉยผมก็เลยเอาพูดจริงอย่างนั้นเลยใช่พอรู้ว่าติดแล้วรู้ว่าติดแล้วตอนนั้นติดมสวในเมืองด้วยเว้ยสมมติเด็กติดเยอะด้วยในเมืองด้วยมันไม่ได้อยู่หอไงต้องผ่าน BTS อโศกเทอร์มินอลต้องเดินคนมันต้องเยอะต้องสร้างโปรไฟล์ก่อนก็เลยไปอย่างนั้นแล้วหลังจากนั้นพอเข้ามหาลัยก็มีไปประกวดเดือนนี่แหละครับแล้วเหมือนตอนนั้นรู้สึกถ้าจำไม่ผิดอ่ะมีคนจาก GMM มาถ้าไม่เป็นกรรมการก็มาดูอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนเขาก็เลยจำได้ก็คือ F4 เลยป่ะที่ GMM เลยป่ะใช่ครับแต่พี่ก็เคยนะพี่ก็เคยช่วงแต่พี่ประกวดเดือนไหมเนี่ยต้องประกวดใช่แต่ว่าพี่โดนจับประกวดจริงๆพี่ก็เป็นเหมือนดิวเลยนะพี่เป็นคนไม่ชอบครับพี่ไม่ชอบเบื้องหน้าเลยอะตั้งแต่มัธยมแล้วคือพี่อะก็จะฮอตพอตัวอะช่วงมัธยมอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็คือจะพูดแล้วก็เขินผมไม่ค่อยฮอตเท่าไหร่มัธยมมันผอมเลยไม่ค่อยเท่ครับนั่นแหละพี่แบบว่าช่วงมัธยมก็แบบก็มีรุ่นน้องอะไรอย่างงี้มาชอบใช่ป่ะแล้วแบบมีรุ่นพี่เขาก็จะให้ไปเป็นดาวเดือนนู่นนี่นั่นเราก็จะปฏิเสธอะไรเงี้ยจนสมัยก่อนพี่ปฏิเสธไม่ค่อยเก่งพี่ก็ยอมไปเป็นแต่ว่าพี่รู้ตัวพี่เป็นคนไม่ชอบเบื้องหน้าครับเพราะว่าสมมติสมัยมัธยมใช่ป่ะมันจะมีแบบทำสแตนนะไม่รู้ทำผมทำใช่พี่จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเป็นคนคุมข้างหลังอ่ะแบบว่าเป็นรุ่นพี่ที่คุมข้างหลังไม่ได้แบบไม่ได้เป็นคนสั่งไม่ได้ไปเดินถือป้ายอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่ามันเท่ดีเว้ยพี่รู้สึกว่ามันดูเหมือนแบบปิดทองหลังพระใช่ไหมฟิลนั้นอะฟิลแบบว่าเฮ้ยโหพี่คนนี้นะแบบเท่ว่ะแบบว่าทำเบื้องหลังอะไรเงี้ยพี่คิดแค่นั้นเลยพี่รู้สึกว่าพี่แบบไม่ชอบที่จะไปอยู่เบื้องหน้าอะไรเงี้ยพอเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยพี่ก็ได้มาเป็นดัมเมเยอร์อะไรเงี้ยปีหน้าพี่เล่นอะไรนะปีหน้าพี่เรื่องหงเสนคุกฝุ่นหงเสนคุกฝุ่นที่เป็นจะเป็นฟิลนักเลงใช่ไหมครับใช่ฟิลแบบ90ผมเห็นอยู่ครับใช่ก็มีพี่มีฟอร์สพี่เกรซแล้วก็ไบร์ทยุคช่วงไหนครับถ้ายุคช่วงไหนก็คือมันจะเป็นฟิลแบบว่า2499อะไรเงี้ยนะเคยดูปะเคยดูครับใช่ฟิลแบบว่าคล้ายๆแบบอันธพาลคลองเมืองอะไรเงี้ยใช่ซึ่งมันเป็นวัยที่พี่ชอบมากเลยอะไม่รู้ดิวชอบหรือเปล่าชอบโอ้โหเด็กผู้ชายชอบอยู่แล้วใช่ไหมสมัยตอนเรียนนะครับมัธยมอ่ะเคยดูเรื่องอันธพาลใช่ไหมใช่ผมดูเวอร์ชั่นของพี่น้อยครับพี่น้อยแล้วก็คือแบบเวลาแบบสมมติคุยกับเพื่อนก็จะเรียกชื่อแบบเหมือนพี่น้อยเขาจะพูดฉากหนึ่งขึ้นมาแบบโอ้ตีมึงเจอกูแน่แล้วคือแบบเขาจะแบบเวลามีเพื่อนกวนเราอะไรเงี้ยเราก็จะเรียกชื่อไว้แล้วก็แบบเจอกูแน่หรือว่าแบบฉากที่ไปหาเรื่องปูอ่ะที่เอากล้ามปูแทนสมมุติว่ามีคุยกับเพื่อนเล่นอยู่เราก็จะแบบไอ้นี่ใช่เปล่าเล่นอย่างนั้นเหรอใช่แล้วก็คือแบบกินข้าวสมมุติว่าแบบซื้อมาให้แดกซะแดกเข้าไปให้หมดอะช่วงนั้นติดผู้เล่นทั้งกลุ่มจริงๆแล้วคือแบบเราชอบทุกบริบทอะใช่ชอบมากใช่พี่รู้สึกว่าผู้ชายทุกคนน่ะน่าจะชอบฟีลอะไรอย่างนั้นป่ะใช่มันรู้สึกมันปลุกความมึกเขิมในตัวเองป่ะเนี่ยเรื่องพี่จะเป็นฟีลนั้นอะไรเงี้ยแต่ก็มันก็จะเป็นนักเลงที่แบบว่าไม่ได้ห้าวอะไรกันมากอะไรเงี้ยจะเป็นการตีกันระหว่าง2แก๊งอะไรเงี้ยใช่แต่ก็จะมีเส้นเรื่องแต่ก็ไม่ได้อิงตัวละครจริงในประวัติศาสตร์ไม่ได้อิงเป็นแบบ
สมมุติขึ้นมาใช่ไหม ใช่ก็เป็นจริงๆเขาเป็นนิยายมาก่อนเป็นนิยาย ครับ 2 เรื่องใช่แล้วเขาเอามัด2 เรื่องนั้นมารวมกัน ตอนที่พี่รู้ว่าพี่จะได้เล่นอ่ะก็ไปดูพวก2499เนี่ยไปดูว่าไว้ตอนนั้นเขาแบบฟิลไหนอะไรเงี้ยคำพูด แต่ว่าเราก็ยังเก็บดีเทลได้ไม่เยอะเพราะว่าด้วยระยะเวลามันยังน้อยอยู่อะไรเงี้ยยังไม่ได้เวิร์กช็อปอะไรเงี้ยคือเอาจริงว่าตัวพี่อ่ะพี่ยังรู้สึกว่าอินเนอร์ในการเป็นนักเลงของพี่มันยังไม่เยอะพออ่ะคือพี่เคยทำหน้ากระจกใช่ป่ะคือพอพี่รู้แล้วใช่ป่ะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นฟิลนักเลงอ่ะพี่พยายามทำตัวเองให้เป็นนักเลงอยู่เว้ยแล้วพี่ไปนั่งอยู่กระจกแล้วพี่ทำอย่างเงี้ยเฮ้ยพี่รู้สึกว่าพี่เหมือนนักเลงหัวโปกอ่ะเคยนักเลงหัวโปกในตัวเราเฉยคือพี่ตลกเลงอ่ะแต่ว่านั่นแหละพี่ยังไม่รู้คาแรคเตอร์มันชัดด้วยแหละแต่ว่าจริงๆแล้วคาแรคเตอร์ตัวพี่ยังไม่ได้นักเลงขนาดนั้นเฮียไอ้คดีที่เฮียทำอยู่อ่ะมันเหมือนการ์ตูนเรื่องนี้เลยคนร้ายเลียนแบบภาพที่คุณวาดแล้วทำไมมันต้องเป็นเรื่องที่คุณเขียนด้วยผมเองก็อยากรู้เหมือนกันนะครับถ้าคุณยังพิสูจน์ตัวเองไม่ได้คุณก็ต้องอยู่ในสายตาผมทุกฝีก้าวเรื่องดิวปีหน้าเป็นยังไงนะมิสเตอร์คิวใช่ไหมครับคาแรคเตอร์ที่เป็นนักวาดการ์ตูนผมว่ามันง่ายสำหรับเราอยู่คือเนื้อเรื่องมันเกี่ยวกับว่าตัวดิวอ่ะครับอันนี้ดิวเล่นกับทีครั้งแรกใช่ปะใช่ครับครั้งแรกที่เล่นกับทีที่จะเล่นเป็นตำรวจสืบสวนผมจะเล่นเป็นนักวาดการ์ตูนครับคือตัวดิวจะเป็นนักวาดมังงะแล้วไอ้มังงะที่วาดสมมติวาดอ่ะคนนี้ต่อยกับคนนี้แล้วแบบคนนี้ตายก็คือมันจะในมังงะจะมาเกิดขึ้นจริงในชีวิตจริงนี้หรอใช่ครับฟิลเดธโน้ตปะฟิลนั้นเพราะว่าคือผมชอบเดโนตแล้วมันก็จะมีหลายๆเรื่องที่ชอบแล้วเหมือนเนี่ยตอนที่คุยกับพี่ชิกมันก็จะมีความแบบผมรู้สึกว่ามันมีหลายๆอย่างที่เอามาเป็นอินสปายยอมรับว่าอินสปายเลยที่ชอบแล้วก็มาผสมก็คืออินสปายฟิลคล้ายๆเดธโน้ตใช่ปะผมว่าเรื่องจะส่งไปในจุดที่ทุกตัวละครในเรื่องเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นจริงๆเพราะถ้าเห็นในไพลอตอะครับมันจะเป็นรูปวาดของทีใช่ไหมครับที่ผมวาดซึ่งในไพลอตก็จะเล่าว่าแบบทุกตัวละครแทบจะเชื่อเลยว่าแบบลายต่อไปเป็นมันก็ต้องไปลุ้นว่าสรุปว่ามันจะไปในจุดที่เกิดขึ้นจริงแต่ด้วยสาเหตุอะไรประมาณนี้ครับแต่ว่ามีอยู่ว่าแบบเป็นสาเหตุแต่ถ้าเป็นตัวละครผมก็จะเป็นนักวาดมังงะปกติแล้วครับเห็นแฟนคลับดิวอ่ะไปเม้นบอกว่าไอ้มังงะที่ดิววาดในเทเลอร์คือดิววาดใช่ปะใช่ครับแล้วถ้าสมมติอย่างรูปหนึ่งอ่ะที่วาดในเทเลอร์เพราะพี่เห็นว่ามันอินดีเทลมากเลยมันเยอะมากอ่ะรูปนั้นนะดิวใช้เวลาวาดกี่วันอ่ะคือแต่ผมพูดจริงๆนะผมใช้ประมาณวันเดียวครับวันเดียวเหรอถ้าวาดทั้งวันนะเพราะว่าในรูปนั้นอ่ะมันมีเป็นแอคชั่นที่ถูกฟิกมาอยู่แล้วพี่ชิคเขาจะมีความแบบเหมือนตอนที่เขาไปบล็อกช็อตอะครับเขาจะส่งรูปว่ากูจะเอาท่าแบบนี้จะเอาท่าแบบนี้ซึ่งมันจะง่ายตรงที่แบบเราได้สามารถรู้มุมรู้แอคชั่นแล้วพอเอารูปมาเทียบปุ๊บอะมันลงได้เลยเข้าใจแล้วฟีลคล้ายๆแบบว่าเรามีรูปตัวแบบอยู่แล้วเราไม่จำเป็นต้องคิดแอคชั่นเองใช่ปะเพราะว่าผมว่ายากที่สุดคือคิดมุมเหมือนมุมกล้องครับสัดส่วนมันเพี้ยนง่ายมากแต่ว่าพอเจอสัดส่วนจริงอะมันเห็นมุมแล้วมันคือแค่วาดลงไปตามลายเส้นเราแล้วก็แบบสีหน้าท่าทางเป็นประมาณนั้นเลยครับก็เลยอาจจะไม่ได้นานมากแล้วอย่างนี้ชื่อดิวจะไปอยู่ในฝ่ายอาร์ตด้วยปะหลังจบซีรีส์เป็นทั้งนักแสดงแล้วก็เป็นฝ่ายอาร์ตต้องมีนะเพราะว่าผมก็เอาพ็อปมาปะเราก็ต้องใช่เพราะผมถือว่าผมเป็นส่วนทีมอาร์ตคนหนึ่งที่เตรียมพ็อปอย่างนี้ต้องได้ค่าจ้างด้วยนะต้องไหมเอาถามมาคุยเรื่องซีรีส์อันนี้ดีกว่าเบิร์นเอาท์ภาวะรักคนหมดไฟเรื่องมันเกี่ยวกับอะไรอ่ะหลักๆคือน่าจะตั้งต้นมาที่ AI กับเรื่องธุรกิจเพราะว่าเรื่องเบิร์นเอาท์จะเล่าว่าจิระเป็นตัวละครที่ทำงานเกี่ยวกับศิลปะแต่ว่าไม่ได้ร่ำรวยมากจะเป็นสายเป็ดที่ทำได้ทุกอย่างพี่เห็นอยู่ซีนนึงแล้วที่บอกว่าให้ตัวพี่กันอ่ะเหมือนหัวหน้ามาบีฟพี่กันป่ะบอกว่าคุณก็ไปใช้ AI สิแล้วคุณก็ใช้สมองของคุณในการครีเอทมาว่าภาพนี้จะเป็นยังไงซึ่งเหมือนตัวละครพี่กันจะไม่ชอบป่ะไม่ชอบเพราะว่าเขารู้สึกเหมือนดิวป่ะคือถ้าสมมติในมุมมองไม่ชอบไหมใช่แต่มุมมองผมจริงๆนะมันมาแน่นอนครับใช่ต้องอยู่ให้ได้เพราะสมัยนี้อ่ะคือพี่อ่ะเมื่อก่อนนะผมคิดว่าสิ่งที่ยังไม่เคยคิดเลยสิ่งที่จะมาในยุคนี้คืออะไรแต่พอเข้ามหาลัยผมก็ต้องเปลี่ยนตอนเด็กผมเรียนสีน้ำมันมาตลอดครับเข้ามหาลัยผมยังต้องมาจับไอ้คลิปสตูดิโอกับ Photoshop เลย
แล้วสิ่งที่ผมคิดว่าแบบโคตรเวอร์เลยนะตอนนั้นน่ะไม่เคยคิดว่าจะมีคือ Ctrl Z พี่รู้ว่าเวลาวาดรูปอะนิ้วจ่อ Ctrl Z อะแล้วสมมติที่พี่บอกเส้นผมคมใช่ไหมพูดจริงๆแล้วทุกคนทำหมดเลยตวัดปุ๊บไม่ตรงกด Ctrl Z เลยแล้วตวัดอีกรอบแต่อันนั้นมันก็เรื่องธรรมดาป่ะหมายถึงใช่แต่เมื่อก่อนผมไม่เคยคิดว่าจะมี ด้วย เพราะว่า ความที่มัน เมื่อก่อน เป็น คือมันมียังลบ ผ้า ไว้ทำไมอะแค่มียังลบก็ก๊อตแล้วไงตอนนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วในอนาคตอะ AI แม่งคือมาโดยที่แบบเราใช้แค่คำจริงแล้วมันแบบมันจินเนเรตมาหมดเลยสุดท้ายมันสะดวกจริงไงแล้วคนที่ต้องการความสะดวกก็คือต้องการความสะดวกเราก็ต้องพอจะรู้ว่าจะทำไงให้อยู่กันให้ได้ ซึ่งในเรื่องก็จะเล่าแบบนั้นเลยแต่จิระน่าจะเป็นคนที่แบบหัวศิลปินมากเกินจนที่แบบเราเป็นศิลปินหางานช่วงแรกหางานไม่มีงานทำแล้วไปสมัครแล้วเจอคำพูดแบบนั้นอ่ะคุณก็ให้ AI generate สิเขียนโค้ดมันก็เลยเป็นเรื่องเบิร์นเอาท์นั่นแหละทำให้ตัวจิระแม่งเริ่มจะเบิร์นเอาท์นิดนึงแล้วความสามารถอย่างเดียวที่เขาทำได้ดีอ่ะดันไม่มีใครต้องการขนาดนั้นถูกไหมเพื่อนก็เลยชวนบอกว่างั้นมึงก็ไปบาร์ที่ชื่อเบิร์นเอาท์เลยเพราะคนที่เบิร์นเอาท์ไปบาร์นี้ถ้าเจออีกคนบนโลกที่เบิร์นเอาท์เหมือนกันอ่ะเป็นยังไงแลกเปลี่ยนเรื่องราวอะไรประมาณนี้ครับก็จะมานั่งคุยเหมือนผมกับพี่อย่างเงี้ยประมาณนั้นเลยครับซึ่งมันก็จะทำให้เจอตัวละครผมที่ชื่อพีมซึ่งพีมน่าจะเป็นตัวละครที่ต่างกับจิระเยอะอยู่เพราะว่าจิระเป็นศิลปินใช่ไหมแต่พีมคือเป็นพวกลอจิกครับเพราะมันทำงานเกี่ยวกับอัลกอริทึมครับคอมเขียนโค้ดเพราะโค้ดเพี้ยนนิดนึงเละหมดถูกไหมซึ่งพีมมันจะเป็นคนเป๊ะแต่สองคนนี้มีความเบิร์นเอาท์เหมือนกันแล้วพอมาเจอกันอ่ะพีมอ่ะน่าจะรู้สึกว่าแบบเชี่ยกูไม่เคยเจอคนแบบนี้เขาเรียกว่าอะไรเกิดความรู้สึกดีต่อกันใช่แต่ว่าความคิดเราต่างกันใช่ไหมเหมือนเรามาแชร์กันหาตรงกลางเรื่องที่เราเจอต่างกันแล้วก็มาเจอกันประมาณนั้นพี่จะสุ่มลูกค้าที่มาใช้บริการไปนั่งด้วยน้องจะได้คุยกับคนแปลกหน้าที่กำลังเบิร์นเอาท์เหมือนกันเพื่อที่ต่างฝ่ายต่างช่วยกันบำบัดและรับฟังความทุกข์ของกันและกันตอนที่ผมอยู่ในร้านเหรอผมก็นั่งฟังบรรยากาศร้านมองคนนู้นคนนี้บ้างแต่ผมดันสนใจคนคนหนึ่งขึ้นมาสิแล้วตัวดิวเคยเบิร์นเอาท์ไหมเคยครับเบิร์นเอาท์บ่อยมากอยู่เหมือนพี่เลยพี่ก็เคยแล้วดิวแชร์ดิวทำยังไงตอนรู้สึกว่าเบิร์นเอาท์ความรู้สึกไหนที่ดิวรู้สึกว่านี่รู้สึกหมดไฟจังเลยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นตอนที่รู้สึกว่าแบบทำผลงานออกมาได้ไม่ดีครับจริงเหรอแต่ดิวดูเป็นคนชิลมากเลยนะคือดิวดูเป็นคนแบบเขาเรียกว่าอะไรพี่รู้สึกว่าดิวดูเป็นคนแบบไม่น่าเบิร์นเอาท์ได้มันก็จะมีช่วงหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบการแสดงของเราไม่ค่อยดีไม่ดีเลยแล้วก็รู้สึกว่าแบบเชี่ยไม่เข้าใจอะไรเลยเว้ยแล้วมันเบิร์นเอาท์ตรงที่แบบแล้วกูมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงตอนนั้นคิดอย่างนั้นจริงๆก็คิดว่าแล้วกูสมควรมาอยู่ตรงนี้เหรอวะอะไรเงี้ยแล้วทำไมต้องเป็นเรามันรู้สึกแบบกดตัวเองอะไรแล้วก็แบบรู้สึกแย่มากนะเพราะว่าแบบรู้ว่าตัวเองทำได้ไม่ดีมากแล้วที่เบิร์นเอาท์กว่าคือคนรอบข้างคิดว่าเราทำได้ดีโคตรเศร้าจริงเช่นสมมุติว่าแบบมันคือการกดตัวเองเว้ยใช่ไหมพี่ก็เป็นเพื่อนพ่อแม่บอกเฮ้ยกูดูเฮี้ยมึงโคตรดีเลยว่ะมึงเท่มึงเล่นเก่งแล้วในหัวเราแม่งรู้แล้วว่าคือแบบกูเล่นเฮี้ยมากอะไรประมาณเนี้ยแต่สุดท้ายเปลี่ยนเป็นการยอมรับมันจริงๆถ้าทำได้ไม่ดีทำไมถึงทำได้ไม่ดีหาคำตอบซึ่งคำตอบมันมาตกที่ว่าเราชอบจริงๆว่าการแสดงชอบแต่ชอบอะไรไม่มี reference เลยวันๆเล่นในเกมหนังดูจริงเปล่าดูนิดๆหน่อยๆดูหนังแบบอันนี้แต่ดูหนังที่แบบการแสดงจริงๆหรือเปล่าผมไม่เคยแล้วพอมันไม่มีเล็บมันไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเหมือนเอาอุปกรณ์มาใช้ได้น้อยใช่ไหมแล้วก่อนตอนลิฟเดย์ผมนั่งดูหนังโคตรเยอะใน TikTok แม่งรีเควสหนังอะไรแบบดูหมดหนัง IMDb เยอะๆโหซัดหมดเลยเพื่อให้มาเป็นเลฟในการแสดงเหมือนดึงอุปกรณ์มาใช้ใช่ไหมใช่แต่สุดท้ายสิ่งที่ได้คืออะไรหรือเปล่าแพชชั่นอย่างเดียวเลยครับเหมือนรู้สึกถึงความพูดง่ายๆความเท่ของการแสดงแล้วพอเห็นแล้วแบบเฮียกูอยากทำบ้างแค่นั้นเลยคือแค่อยากเลยเพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ใช่คำว่าอยากมันคือกลัวว่าจะทำผิดแล้วพอเล่นไปคือแบบเฮียผิดปะวะแต่เนี้ยความสุขมันอยู่ที่แค่ได้เล่น
พี่ก็เป็นคนหนึ่งที่เวลาแสดงหรืออะไรเงี้ยชอบกดดันตัวเองนะในช่วง ครับ แรกอะไรเงี้ยจนพี่มารู้เหมือนกันว่าสุดท้ายแล้วว่าการที่หัวมันโล่งเว้ย โล่ง แล้ว เล มัน ย ไม่คิดอะไรมันไม่เครียด ครับ มันไม่คาดหวังว่า กูจะต้องออกมาดูดีซีรีส์แม่งจะต้องดังหรือแบบพ่วงกับจะต้องชอบคนจะต้องชม วันนั้นเราเล่นดี ใช่ วันที่เราไม่คิดอะไรเลยเราไปนั่งคุยกับหมูกับหมาวันนั้นอะหมายถึงแบบคุยแบบเพ้อไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นอาจจะเล่นดี แต่วันไหนที่เรานั่งจมอยู่กับตัวเองไม่ได้ไปเล่นอะไรอย่างเงี้ยวันนั้นอาจจะรู้สึกแบบ ใช่ใช่งั้นตอนไปเล่นอ่ะ ไม่ต้องคิดอะไรเลย มันต้องไม่พกอะไรเข้าไป ใช่ ประมาณนั้นครับ ใช่ใช่พี่ก็ได้อันนี้มาเหมือนกันนะตอนที่พี่เล่นซีรีส์เรื่องเนี้ยทีมงานบอกว่า อยากให้ดิววาดรูป พี่บุ๊ก พี่หน่อย ได้ เฮ้ยเอาจริงๆพี่ไม่เคยแบบว่าอย่างนี้เลยแต่พี่อยากมากเลยนะ แบบว่าพี่เคยเห็นแต่แบบว่าตามแบบสตรีทใช่ป่ะที่เขาแบบว่าแบบ อ๋อ เจอกันแค่แป๊บเดียวแล้วเขาวาดรูปอะไรเงี้ย คือผมก็ต้องลองดูครับ ถ้าวาดสดแต่ก็พอได้อยู่ แต่มันจะเป็นการ์ตูนเงี้ยครับ แต่ถ้าตามสตรีทพอร์เทรตอ่ะอันนั้นเขาเก่งเกิน ผมทำไม่ค่อยได้เท่าไหร่ สเต็ปเวลาการวาดรูปอย่างเงี้ยก็คือถ้าสมมตินักวาดรูปก็คือเรามองโครงหน้าปุ๊บแล้วเราก็จะไปใส่จินตนาการเราว่าโครงหน้าจะประมาณ มอง นี้ เป็นคือมองเป็นรูปทรงเลขาคณิตครับ อ๋อตอนนี้ ใช่ ตอนนี้ดิวมองพี่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ปะ ไม่ใช่ครับ อย่างสมมติแต่เรามันเป็นทุกคนอยู่แล้ว อือฮึ คือกระโหลกพี่ต้องเป็นวงกลมถูกป่ะ แล้วกรามพี่อ่ะมันแสดงว่าวงกลมผสมสามเหลี่ยมที่มีเหลี่ยมอะไรเงี้ย มันเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นรูปเป็นหูพี่อาจจะเป็นวงกลม2 อันแล้วมันจะได้หยักตรงนี้อะไรเงี้ยตอนที่มันก็จะขึ้นง่ายขึ้นอะไรประมาณเนี้ยครับ โอ้โหเป็นเกียรติมากน้องดิววาดรูปให้อ่ะโหพี่จะเอาไปติดฝาผนังบ้านนะน้องดิวอันเนี้ย ขอบคุณครับ ลุ้นอะ งั้นพี่เล่าเรื่องซีรีส์เรื่องพี่ให้หน่อย เรื่องนี้ใช่ไหม ใช่ ความลับในบทเพลงบรรเลงไม่รู้จบครับ ใช่ยาวไหม ยาวอยู่ครับ คือเอาจริงๆแล้วอะเรื่องนี้มันไม่ได้มาจากนิยายก็คือตัว เป็นออริจินอลแล้วครับ ใช่เป็นตัวนักเขียนขึ้นมา ครับ คือเขาว่าเอาเพลง Canon Indie มาแต่ง ก็คือมันจะเป็นไวโอลิน3 ตัวที่บรรเลงกันมา ครับ ใช่แต่ว่าคือเป็นไวโอลินที่บรรเลงคนละพี่ก็ไม่รู้ศัพท์ทางดนตรีนะ คือมันจะเป็นฟิลเหมือน คือไวโอลิน3 ตัวเนี้ยจะบรรเลงไปด้วยกันไปเรื่อยๆ โดยที่ขนานกันไปเรื่อยๆอะแล้วก็แบบไม่รู้จบ ใช่ซึ่งเขาก็จะเอามา จะ ตั้ง เป็นเหมือนร้องภาษานเงี้ย ใช่ฟิลนั้น ไปในคอร์ดเดียวกันคนละ ใช่แต่ว่า คนละโน้ต ไม่มีทางมาบรรจบกัน ซึ่งเขาก็เอามาแต่งเป็นตัวละครพี่ อ๋อ กับ ค ฟ รับ อร์ดอะไรเงี้ยตัวพี่อ่ะเป็นความจำเสื่อม ใช่ก็คือความจำเสื่อมตอนอายุ17 อุบัติเหตุครับ อุบัติเหตุใช่ แล้วก็เหมือนตัวพี่อะเป็นนักข่าวอาชญากรรมใช่ปะแล้วก็ต้องไป ครับ แล้วก็ต้องไปทำข่าวอาชญากรรมปุ๊บพอได้ไปทำเนี่ยกลายเป็นว่าเราไปเจอตัวฟอร์ดซึ่งเป็นนักอาชญาวิทยา คือวิเคราะห์อาชญากร ใช่แล้ว อ๋อ ใช่แล้วพอ โอเค เรา แล้วเนี่ย เข้าไปอยู่ในจุดนั้นน่ะเราก็เหมือนกลายเป็นคนร้ายไปด้วยตัวฟอร์ดก็เลยต้องเหมือนเข้ามาพัวพันกันจนเกิดเป็นความรักอะไรอย่างนี้ จะเป็นฟิลนั้น มันจริง ๆ มันเป็นเรื่องที่สืบสวนสอบสวนน่ะเหมือนตัวพี่ก็หาความจริงว่า คือตัวพี่มีปมเรื่องพ่ออก็คือพ่อเราอ่ะเสียไป ครับ แบบว่าฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็พยายามหาอดีตของตัวเองด้วย อ๋อ ใช่ซึ่งตัวฟอร์ดเขาก็มีเขาเรียกว่ามีปมของเขาอะไรเงี้ย แต่จริงๆ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่พี่พูดได้น้อยมาก เพราะว่าพี่กลัวหลุดสปอยอะเรื่องเนี้ยพี่เอาจริงพี่ยอมรับเลยนะว่าพี่แบบเครียดมากอะพี่อ่านบทตอนแรกอะพี่รู้สึกว่าพี่เครียด เพราะว่าตัวละครบทเพลงก็คือตัวพี่ใช่ปะ ครับ เขาจะเป็นตัวที่เขาจะเป็นคนที่เซนซิทีฟกับทุกอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีซีนดราม่าเยอะมากเว้ย ครับ แล้วซึ่งพี่ก็ไม่เคยเล่นดราม่าเยอะขนาดเนี้ยพี่รู้สึกว่าพี่กดดันเวลาไปกองอ่ะพี่โชคดีที่พี่เจอพี่เติ้ลตะวันอ่ะคือเขาเป็น ผู้กำกับ ใช่ อ๋อ เป็นผู้ ครับ กำกับด้วยแล้วเขาก็เป็นนักแสดงมาด้วยอะไรเงี้ย อ๋อ ใช่แล้วเหมือนเขาก็เหมือนเป็น acting coach ในกองพี่ไปด้วยอ่ะตอนที่พี่เป็นบทเพลงอ่ะเอาจริงๆแรกๆพี่ไม่มีความสุขเลยเว้ยเพราะพี่รู้สึกว่าพี่ จริงๆนะพี่รู้สึก ครับ พี่กดดันตัวเองมากเว้ย อืม เพราะว่าด้วยความที่ตัวละครเขาห่างกับเรามากอะพี่เล่นแล้ว ครับ พี่รู้สึกไม่สนุกเลยอะคิวแรกๆอะนะจนพี่เติ้ลมาค่อยมาเหมือนมาแกะพี่ออกไปเรื่อยๆว่าบุ๊กคนดูจะสนุกได้ก็ต่อเมื่อบุ๊กสนุกกับการแสดงของตัวเองนะ ตั้งแต่วันนั้น ผม น่ะ ก็เคยได้ยิคำนั้นเหมือนกัน ใช่ตั้งแต่วันนั้นนะพี่ก็เลยปลดล็อกตัวเองเลยเว้ยพี่รู้สึกว่าพี่ไปกองพี่จะต้องสนุก
พี่จะต้องไม่เครียด ถึงจะไปเป็นเรื่องดราม่าก็เหอะหลังๆพี่รู้สึกสบายมากที่แบบว่าได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้ปล่อยตัวใช่ ซีนดราม่าใช่ไหมครับ ถ้าสมมุติการที่แบบว่าเราจะสนุกกับเขาเรียกว่าอะไรกับซีนดราม่าพี่รู้สึกว่ามันต้องเข้าใจตัวละครแบบลึกมากๆอ่ะ แล้วเหมือนน่าจะต้องรักตัวละครด้วย ใช่ใช่ รักแบบรักเป็นเพื่อนเลยอะ รักแบบกูรักมึงอ่ะ ตัวเนี้ยแบบถึงเรื่องจบไป แต่พูดตามความจริงนะพอแบบรู้สึกว่าเริ่มอินขึ้นอ่ะพอมันจบไปอะใจหาย แสดงว่าดิวแบบว่าเวลาเล่นอะไรสักอย่างหนึ่งดิวรักตัวละครทุกตัวไหม รักครับไม่ว่ามันจะแบบตัวนี้อาจจะเป็นบทเรียน หรือว่าตัวนี้อาจจะเป็นรางวัลให้ผมก็ได้ หรือว่าตัวเนี้ยมันอาจจะเป็นคนเป็นครู หรือตัวเนี้ยอาจจะเป็นคนที่นำพาให้ชีวิตผมดีขึ้นก็ได้อะไรเงี้ยแต่ทุกตัวน่าจะมีความหมายกับหมดอย่างพี่เล่นกับพี่ฟอสเป็นไงบ้างครับตอนแค่ในเรื่องนี้บทนี้ก่อนก็ได้ คือเอาจริงนะพี่กับฟอร์ดอะจะโดนกันหนักอยู่เรื่องหนึ่งสำหรับกองพี่เติ้ลนะคือด้วยความที่เหมือนเราเล่นกันมาด้วยกันตลอดใช่ปะคือเวลาเข้าฉากเลิฟซีนหรือว่าฉากมีความสุขความรักอะไรเงี้ยมันจะเป็นออโต้ไพลอตอะเก็ตปะ คือ เหมือนสมมติเป็นซีนหวานจะจูบกันฟอสจะรู้แล้วว่าตัวเองต้องไปทางซ้าย พี่รู้แล้วว่าตัวเองจะต้องไปทางขวา และทุกอย่างมันไม่ได้มาจาก เมจิกโมเมนต์อย่างนี้เหรอ ใช่ทุกอย่างมันไม่ได้มาจากเขาเรียกความรู้สึกของตัวละครจริงๆอ่ะพี่เติ้ลอาจจะซีเรียสเรื่องนี้มากว่าฟอร์ดบุ๊กพี่รู้สึกว่ามันยังไม่ได้เป็นคนรักที่เพิ่งรู้จักกันอ่ะพี่รู้สึกว่าเหมือนเราสองคนนะรู้จักกันมานานแล้วใช่ขนาดแม้กระทั่งตอนจูบอย่างเงี้ยยังรู้เลยว่าตัวเองจะแบบจะส่งสายตาแบบไหนจะเอาตัวเองไปทางไหนอะไรเงี้ยซึ่งคนที่เขาเพิ่งรู้จักกันครั้งแรกอะไรเงี้ยเขาไม่รู้อ่ะเขาไม่รู้จังหวะอะไรพวกเนี้ยพี่กับฟอร์ดก็เลยต้องปรับตรงนั้นกันเยอะอะไรเงี้ย ผมเพิ่งได้ค้นพบชีวิตใหม่หลังจากได้เจอคุณนะ กูจะหาคำตอบให้มึงเอง ว่าแม่งเข้ามาทำดีกับมึงเพราะอะไร กูมีอะไรให้เขาหลอกใช้วะ แล้วตอนนี้มีแค่เขาคนเดียวด้วยซ้ำที่คอยปกป้องกู แล้วก็ช่วยกูตามหาเรื่องความทรงจำ พี่รู้ดีว่าพี่กำลังทำอะไรอยู่ แล้วพี่ก็รักเพลงจริง การทำงานกับพี่ฟอสเป็นไงบ้างครับพี่ทำงานกันมากี่ปีแล้วนะ ถ้าทำงานจริงๆ ปีนี้ปีที่ 5 แล้ว ครับ เอาจริงๆมันก็ซิงค์กันมากแล้วว่ามันเหมือนแบบ มันเหมือนมองตาก็รู้ใจกันแล้วอะ ครับ ฟีลแบบว่า รู้นะว่าตอนนี้อารมณ์ไม่ดีอยู่ เราก็ไม่เข้าไปยุ่ง หรือว่ารู้นะว่าวันนี้เล่นได้ วันนี้เล่นไม่ได้ หรือครับ ใช่ วันนี้เราจะเข้าไปหาเขาแบบไหน ถ้าสมมติเขามีเรื่องเครียดอะไรอยู่ เราเข้าไปถามได้ไหมจังหวะนี้ ครับ ใช่มันเหมือนมันรู้กันแล้วด้วยความที่พวกพี่รู้จักกันมาตั้งแต่อนุบาลอะไรเงี้ยใช่มันก็มีความกล้าพูดกล้าคุยอะไรกันอย่างเงี้ยแล้วของดิวอะ ของผม ดิวกับทีก็ อย่าง เป็น ปีห เพื่อ น้าน พาร์ทเนอร์ผมก็เป็นไอทีแหละที่จะเล่นด้วยกันอะไรเงี้ย อืม เป็นเพื่อนที่สนิทกันตั้งแต่มหาลัยปี 1 อือฮึ ครับ เพราะว่าเอาจริงก็ประกวดเดือนเจอกันพอดี ทีก็ประกวดเหรอ ใช่ ก็มีคนแซวแหละว่าแบบเฮียแก๊งหล่อปะวะอะไรเงี้ย แต่ความจริงด้วยความแบบเข้ามหาลัยมาวันแรกอะพวกคนดาวเดือนเขาจะต้องเก็บตัวประกวดก่อนอะไรเงี้ย ก็เลยจะไม่ค่อยเจอเพื่อน มันเลยต้องสนิทกันเอง เพื่อนในกลุ่มมหาลัยก็จะมีแบบเป็นเดือนเอกอื่นๆ บ้างเดือนคณะอื่นรวมกันจนสนิทกันมาทุกวันเนี่ยก็จะมีประมาณ 5-6 คนอะไรเงี้ย ซึ่งทีก็เป็นหนึ่งในนั้นที่สนิท แล้วก็ด้วยความตอนเจอครั้งแรกอะพี่ก็เหมือนพี่เคยบอกว่าผมกับมันคล้ายๆกันใช่ไหมเหมือนกันเลย ลักษณะการพูดนะ ใช่ เหมือน เพราะว่า คล้ายๆกันเลย ดาวเดือนทุกคนเฮฮาเอ้ยนู่นนี่นะออกมาโชว์ออกมาพูด ทุกคนก็มีคนเฮฮาบ้าง ซึ่งผมไอทีอ่ะก็คือพี่น่าจะเดาได้ว่าเป็นยังไง นิ่งๆช้าๆปะพูดช้าๆ ครับอ๋อให้ทำอะไรนะครับอ๋อครับ ก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันมีความคล้ายกันอยู่ ดูหนังคล้ายๆกันอ่ะเอาถ้ามันเกี่ยวกับการแสดงดูหนังคล้ายๆกัน ฟังเพลงคล้ายๆกัน หรือถ้าดูหนังเรื่องนึงอ่ะชอบจุดเนี้ยจะชอบจุดเดียวกันเช่นจุดนี้มันเท่เว้ยมันก็ได้คิดเหมือนกันว่ามันเท่จุดนี้เท่กูอยากถ้ากูเป็นดารากูอยากเล่นฉากแบบนี้แล้วพอมันซิงก์กันเวลามันคุยเทสมันเดียวกันเวลามันไปด้วยกันได้มันเลยง่ายตรงเวลาแบบสมมุติว่าไปถ่ายแค่ไพลอตก็ได้คือเราจะรู้ว่าแบบถึงเราจะเท่จุดเดียวกันนะเราจะไม่ซ้ำโลกันเว้ยเพราะเราเหมือนเราดูอะไรที่แบบ
ไม่รู้ว่าเราจะต้องอยู่ด้วยกันแล้วมันต้องเสริมกัน อืม เช่นแบบโอเคงั้นอย่างนี้งั้นมึงกูมาอย่างนี้ อืม เพื่อให้มันอาจจะแตกต่างกัน แต่ว่ามันเป็นเคมีที่เข้าอะไรอย่างเงี้ย อืม มันเลยมีความแบบสบายใจ อืม สนุกแล้วมันมีแพชชั่นที่เหมือนกัน ใกล้กัน แพชชั่นเหมือนกันอาจจะไม่ได้แพชชั่นกว้างว่าเราจะต้องมั่งคั่งอะไรนะ แต่แพชชั่นคือกูเอาเท่ สมมุติแต่ว่า เป็นแพชชั่นอยากเท่เหมือนกันเหรอ แต่ว่าก็ต้องไปศึกษานะว่าไม่ใช่เท่แล้วคือเราไปแอคอย่างเดียว อ่า แต่ความเท่ที่แท้จริงคือ ก็อย่างที่บอกอะ ถึง เราเล่นถึง เข้า หรือเปล่า ถึง หรือว่าเราไม่ห่วงหล่อไหมหรือ อ่า ดิบเว้ย อ่า ซึ่งมันเป็นจุดที่ ผมไม่รู้ว่าคนอื่นอาจจะมองแบบ อาจจะไม่ได้ชอบจุดนี้มาก แต่พวกผมแม่งชอบเว้ย อืม แบบประมาณนั้นก็เลยพอมาทำงานอ่ะพอเทสมันใกล้กันแม่งคุยกันรู้เรื่องสุดๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเจอคนที่เทสทรงกันอะไรอย่างเงี้ยมันดีมากเลย หมือ นะ ครับ เหมือนเราคุยภาษาเดียวกันอะอย่างพี่กับฟอสอะไม่ตรงกันเลยเว้ย นะครับ คือพี่กับฟอสสมมติอะฟอสไปซ้ายใช่ป่ะพี่จะไปขวาในช่วงแรกเลยนะมีของ10อย่างใช่ป่ะฟอสจะเลือกมุมซ้ายสุด พี่จะเลือกมุมขวาสุดเลยอะซึ่งมันต่างกันมากเว้ยแต่ว่าพี่ก็รู้สึกโชคดีนะที่เป็นฟอสอะไรเงี้ยด้วยอาจจะเป็นพี่ว่าสุดท้ายแล้วมันพอเทสมันไม่ตรงกันแล้วเรา มันก็เป็นอีกเสน่ห์หนึ่งเหมือนกัน เออ ครับ เราเจอคนที่เขาเรียกว่าอะไรพร้อมปรับอ่ะเราจะมาคุยกันตรงกลางอะไรเงี้ยซึ่งก็ดีเหมือนกัน ครับครับ คุยกันมาเกือบ2 ชั่วโมงแล้วรู้สึกสนิทกับพี่บ้างไหม สนิทสิครับ แล้วพี่ไปย้อนดูผมคงพูดผมไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้ แต่ว่า ครับ ดิวเป็นคนพูดเก่งมากเลยนะ ตอนแรกพี่คิดว่าดิวเป็นคนเงียบๆเว้ยแต่พอได้คุยกับดิวจริงๆแล้วแบบดิวพูดเก่งมากอ่ะ ขอบคุณครับ แต่ก็ปกติผมก็คงไม่พูดเยอะขนาดนี้เหมือนกันครับอาจจะไม่ได้มีรายการที่ ส่วนมากรายการมันเป็นเกมอะไรเงี้ยครับอาจจะไม่ได้มีนั่งคุยจริงจังอะไรเงี้ยครับแล้วคือความจริงผมก็ไม่เคยคุยกับพี่เหมือนกันนะครับ ใช่ก็เราเคยคุยกันแค่สวัสดีครับแค่นี้เอง แต่ผมว่าก็ไม่เหมือนที่คิดไว้เหมือนกันครับ ที่คิดไว้เป็นยังไง ผมก็คิดว่าพี่น่าจะไม่ค่อยเข้าใจผม คิดอย่างนี้ แต่พี่รู้สึกว่าพี่เข้าใจดิวหลายๆ ใช่ เรื่อง ผมก็ เลยนะ รู้สึกว่าพี่เข้าใจแล้วผมก็เข้าใจพี่ด้วยนะ เพราะว่าหลายเหตุการณ์ที่ดิวเจอมาพี่รู้สึกว่าพี่ก็เจอเหมือนกันเว้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าแบบมันก็เป็นเหตุการณ์ที่แบบ เราน่าจะไม่เคยเปิดเผยอะไรเงี้ยกว่าจะมาได้ ซึ่งก็ยินดีครับที่ได้คุยด้วยกัน ยินดีเหมือนกันครับ โอเคงั้นครับก็ฝากพี่บุ๊กด้วยนะครับ ครับ ติดตามผลงานBurnout Syndrome ครับภาวะรักคนหมดไฟก็เรื่องนี้ก็ไม่ค่อยคล้ายผมเท่าไหร่ อยากให้ไปดู ก็คือความ respect อะไรสักอย่างแต่ว่าเปลี่ยนเยอะเหมือนกันหา reference เยอะเกือบสุดเหมือนกันครับก็อยากให้ติดตามนะครับ ได้เลยครับ พี่ก็ฝากเหมือนกันครับ ความลับในบทเพลงที่บรรเลง ได้ครับ ไม่รู้จบของพี่ ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่พวกพี่เต็มที่กันมากๆ แล้วก็เปลี่ยนคาแรคเตอร์กันสุดๆ แล้วก็เป็นบทที่ห่างตัวมากๆก็ฝากน้องดิวด้วยครับ ได้ครับเดี๋ยว ครับ จะไป ผม ติดตามครับ เพราะว่า ได้ มัน ครับ พอมันเป็นฆาตกรรมอย่างนี้ใช่ไหมเป็น ใช่ คดี ใช่ ผม สืบ ว่า สวน ก็อยากดูเป็นแบบreference แนวทางเหมือนกันครับ โอเคได้ครับ ขอบคุณ ขอบคุณ ค ครั รับบ ยินดีมากเลย ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวรูปเอาพี่เอาไป ได้เลยครับขอบคุณ แขวนฝาบ้านแล้วพี่ถ่ายมาให้ดูนะ แต่พี่ไปครอปออกก็ได้อ๋อไม่ เอาไปใส่กรอบเดี๋ยวเอาไปใส่กร โอ อบ เคขอบคุณนะครับ ครับผมขอบคุณครับ ขอบคุณครับนี่เสร็จแล้วครับ ไหนขอดูตัวเองร่างอนิเมะหน่อย อืม โหเวอร์มาก อ่ะ โห หล่อ อันนี้คือภายใน 20 นาทีนะ ถึงว่าไม่ถึงด้วยซ้ำโอ้โห อันนี้คือลายเซ็นดิวป่ะ หรือ ใช่ ว่าเป็น ครับลายเซ็น โอ้ยขอบคุณมากครับ เท่ ค มา รับ ก ผม สุดยอดอ่ะติดฝาบ้านเลย อืม